มื่อประมาณไม่กี่วันมานี้เองเนี่ยผมได้รับเอกสารชิ้นหนึ่งจากผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่งที่สมช.สภาความมั่นคงแห่งชาติเอกสารชิ้นนั้นเป็นเอกสารคำสั่งของกระทรวงการต่างประเทศที่41/2565คำสั่งนี้เนื้อหาคือแต่งตั้งผู้แทนพิเศษของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศให้มาดูแลเรื่องราวเกี่ยวกับสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาเอกสารนี้ลงนามโดยนายดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเมื่อวันที่25เมษายนที่ผ่านมาคำสั่งนี้มีข้อหาไม่มีข้อหามีรายละเอียดก็คือว่าเนื่องจากว่าสหภาพเมียนมาเป็นเพื่อนบ้านมีความสำคัญยิ่งทางยุทธศาสตร์ของประเทศไทยทั้งภูมิรัฐศาสตร์การเมืองระหว่างประเทศเศรษฐกิจสังคมและความมั่นคงทั้งกำลังมีสถานการณ์พิเศษภายในประเทศซึ่งเกี่ยวโยงกับประเทศไทยหลายมิติทั้งนี้เพื่อให้การบริหารงานของกระทรวงการต่างประเทศในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเมียนมาสามารถดำเนินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นจึงแต่งตั้งให้นางพรพิมลกาญจนลักษณ์หรือชื่อภาษาอังกฤษเธอชื่อพอลลีนซึ่งปัจจุบันเธอเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเป็นผู้แทนพิเศษคือเป็นอยู่แล้วที่ปรึกษาพิเศษนะฮะงวดนี้ตั้งให้เป็นผู้แทนพิเศษของกระทรวงการต่างประเทศที่ดูแลด้านสหภาพเมียนมาอีกหนึ่งตำแหน่งในคำสั่งมอบหมายให้ขับเคลื่อนติดตามการดำเนินการของส่วนราชการในกระทรวงการต่างประเทศให้เป็นไปตามข้อริเริ่มและนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับเมียนมา 2. ประสานงานเกี่ยวกับส่วนราชการภายนอกกระทรวงการต่างประเทศและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง 3. เป็นผู้แทนเข้าร่วมการเจรจาการประชุมและการสัมมนาภายในประเทศและระหว่างประเทศถ้ามีการประชุมเรื่องเกี่ยวกับเมียนมา 4. รายงานผลการปฏิบัติหน้าที่พัฒนาการที่สำคัญต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศโดยตรงในคำสั่งนั้นยังบอกว่าให้ใช้สถานที่ปฏิบัติงานอยู่ภายในสำนักงานรัฐมนตรีแล้วให้มีเจ้าหน้าที่ตั้งแต่ระดับนักการทูตชำนาญการพิเศษขึ้นไปอย่างน้อย1 รายเป็นผู้สนับสนุนภารกิจหรือว่าพูดอีกในอันหนึ่งก็คือว่าให้มาเป็นลูกน้องของนางพรพิมลกาญจนลักษณ์ท่านผู้ชมครับผมเอาคำสั่งแต่งตั้งเอาขึ้นมาให้ดูนะครับก่อนที่ผมจะเข้าไปสู่ส่วนลึกว่าคุณพรพิมลกาญจนลักษณ์หรือพอลลีนนั้นคือใครมาจากไหน25คำสั่งแต่งตั้งออกมา26เมษายนายดอนให้สัมภาษณ์ว่าเนื่องจากว่าภารกิจมีมากมายแล้วนางพรพิมลเป็นผู้ที่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับเมียนมาเป็นผู้พิเศษดังกล่าวอีกตำแหน่งหนึ่งเพื่อช่วยหน้าที่เรื่องแทนเรื่องที่เกี่ยวกับเมียนมาได้แล้วก็เป็นที่ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรีต่างประเทศอยู่แล้วพอผู้สื่อข่าวถามว่าขอบเขตการทำงานตัวแทนพิเศษเป็นยังไงนะฮะนายดอนบอกว่าไม่ซ้ำซ้อนคาบเกี่ยวกับงานใดเพราะงานโฆษณาที่มีจำนวนมากผู้สื่อข่าวถามต่อว่าทำไมถึงมาแต่งตั้งตำแหน่งนี้นายดอนก็บอกว่ากระทรวงต่างประเทศไม่เคยแต่งตั้งตำแหน่งนี้มาก่อนแต่ไม่ใช่เรื่องแปลกรัฐมนตรีต่างประเทศของประเทศอื่นก็แต่งตั้งผู้แทนพิเศษเช่นสหภาพยุโรปญี่ปุ่นขอย้ำว่าหาคนมาช่วยทำงานดูแลเรื่องนี้ทำให้การทำงานในเรื่องนี้ช่วยกระจายงานกันไปทำโดยบุคคลที่ได้รับการแต่งตั้งต้องมีผู้ที่มีความรู้เรื่องเมียนมาจริงๆประเด็นหลัก2ประเด็นที่คุณดอนพูดออกมาในการแต่งตั้งนางพรพิมลกาญจนลักษณ์หรือพอลลีนก็คือว่า 1. งานกระทรวงต่างประเทศยุ่งมาก3ข้อ 2. ประเทศเมียนมามีนัยยะสำคัญกับประเทศไทยมากในเรื่องความมั่นคงทางภูมิรัฐศาสตร์เศรษฐกิจสังคมและประเทศเมียนมากำลังวุ่นวายมาก 3. การชนะพรพิมลกาญจนลักษณ์นั้นรู้เรื่องเมียนมาดีมากผมได้มีเพื่อนฝูงรุ่นน้องหลายคนที่อยู่ทั้งหน่วยข่าวกรองพิเศษสมช.สำนักงานความมั่นคงแห่งชาติทหารผมเชื่อว่าทางกองทัพบกพลผู้บัญชาการฐานบกหรือกองทัพเรือหรือหน่วยงานความมั่นคงเนี่ยมีคนที่รู้เรื่องเมียนมาดีมากเรื่องพม่ารู้จริงๆอย่างเช่นยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆท่านผู้ชมครับพม่าขณะนี้กำลังมีเรื่องวุ่นวายกำลังปราบปรามกบฏอยู่ข้างในพม่ามีข้อตกลงฐานพม่ามีข้อตกลงกับฐานไทยว่าฐานพม่าบอกฐานพม่าจะถอยออกไปจากชายแดน20 กิโลเมตรจะไม่เข้าใกล้ชายแดนไทยภายใน20 กิโลเมตรซึ่งไทยก็โอเคเพราะว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะทำให้ประเทศไทยปลอดโปร่งจากความขัดแย้งต่างๆแต่ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าพม่าถอยไปได้20 กิโลเมตรแต่ทุกวันนี้ยังมีระเบิดเกิดขึ้นในฝั่งพม่าแถวแม่สอดใกล้ๆพรมแดนเลยเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นมาเพื่อสร้างสถานการณ์ให้เห็นว่าทหารพม่าเนี่ยกำลังปราบปรามผู้ก่อการร้ายหรือผู้ที่กบฏและ มีโอกาสที่จะทำให้เกิดความขัดแย้งหรือการปะทะกันระหว่างทหารไทยกับ
ฐานพม่าซึ่งมันไม่ใช่ท่านผู้ชมไม่ใช่เพราะฐานพม่าเขามีข้อตกลงของทบกแล้วเขาถอยไป20กิโลเมตรเพราะฉะนั้นไอ้พวกที่ระเบิดอยู่ต่างๆเนี่ยมันก็คือฐานฝ่ายกบฏคือพวกกะเหรี่ยงนั่นเองเพราะว่าพวกมงพวกวาเนี่ยเป็นสายจีนเข้ามายุ่งแต่พวกกะเหรี่ยงต่างๆเนี่ยทางตะวันตกทางภาคเหนือทางเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนพวกนี้ส่งพวกมิชชันนารีก็คืออดีต CIA ทั้งหลายเนี่ยเข้าไปปลุกปั่นคนอยู่ตามพรมแดนตรงนั้นปลุกปั่นพวกกะเหรี่ยงและก็อเมริกาตะวันตกส่งอาวุธโดยใช้เครื่องบินขนส่งของสหรัฐอเมริกาแล้วมาจอดที่สนามบินเชียงใหม่ท่านผู้ชมนั่งไม่รู้กี่ลำต่อกี่ลำแล้วก็ขนอาวุธแล้วก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ไทยคนไหนขวางเพราะว่ามีผู้ใหญ่สั่งมาเรียบร้อยแล้วไปที่ชายแดนพม่ากับไทยแล้วทิ้งเอาไว้ที่ริมชายแดนทิ้งไว้เฉยๆไม่เกินชั่วโมงก็มีคนขนอาวุธจากชายแดนไทยเข้าไปในพม่าท่านผู้ชมจำได้ไหมผมเคยรายงานให้เห็นว่ามีการส่งอดีตทหารเรนเจอร์ของอเมริกาซึ่งเขาบอกเกษียณอายุแล้วแต่จริงๆนั่นก็คือว่ารับงานพิเศษมาเพื่อเข้าไปฝึกอบรมฐานฝ่ายกบฏในการที่จะต่อสู้กับรัฐบาลฐานรัฐบาลพม่าท่านผู้ชมจำได้ไหมผมเคยออกเรื่องนี้ไปแล้วผมมีรูปภาพไปดูหมดพิสูจน์ชัดและหลังจากผมออกไปแล้วเนี่ยข่าวไอ้หมอนี่ก็เลยเงียบไปเลยรู้ทันว่าผมรู้เรื่องเพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเริ่มอ่านเกมออกหรือยังผมก็เลยต้องตั้งข้อสงสัยว่าคุณพรพิมลกาญจนลักษณ์หรือพอลีเนี่ยเขาเชี่ยวชาญพม่ามาตั้งแต่ชาติภพชาติไหนอาจจะชาติก่อนก็ได้บ้างที่เกิดเป็นคนผู้หญิงพม่าชาตินี้ก็เลยมีความรู้เรื่องพม่าดีแต่เดี๋ยวผมจะเอาประวัติคุณพรพิมลมาให้ดูและท่านผู้ชมจะเห็นด้วยกับผมเลยว่าเบื้องหลังการแต่งตั้งคุณพรพิมลกาญจนลักษณ์ครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่ธรรมดามีเบื้องหน้าเบื้องหลังอย่างชัดเจนแล้วคอยดูสถานการณ์ในพม่าจะไม่มีวันสงบและจะมีการรายงานข่าวจากคุณพรพิมลในฐานะเป็นผู้แทนพิเศษมาว่าสถานการณ์เกิดขึ้นเพราะฐานพม่าทำโน่นทำอย่างนี้ทำโน่นทำนี่แล้วพอมีการประชุมระดับนานาชาติเรื่องเกี่ยวกับพม่าพรพิมลก็จะเป็นตัวแทนในดอนไปอีกคำถามหนึ่งผมจะถามในดอนชิวาว่าหรือดอนเฮาเลียนเนี่ยคุณเนี่ยมีปัญหามากคุณเนี่ยผมต้องเช็คบินคุณให้ได้ในชีวิตคุณอย่าเพิ่งรีบตายก่อนผมนะให้ผมตายทีหลังคุณผมจะได้เอาเรื่องราวของคุณนี่มาฉีกออกให้คนไทยได้เห็นในอนาคตผมถามคุณดอนคำหนึ่งในกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยแม่งไม่มีเจ้าหน้าที่กระทรวงต่างประเทศที่รู้เรื่องพม่าเลยแม้แต่คนเดียวหรือไงคุณมีแล้วคุณมีไว้ทำไมไอ้ประเภทกรมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กรมเอเชียคอยดูแลญี่ปุ่นคอยดูแลจีนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งก็ต้องคอยดูแลกลุ่มประเทศอาเซียนคอยดูแลเขมรคอยดูแลลาวคอยดูเวียดนามและคอยดูสหภาพเมียนมาหรือพม่านั่นเองคุณมีทำไมคุณไม่มีและพวกนี้เนี่ยรู้เรื่องเมียนมามากกว่าคุณพรพิมลอีกถ้าคุณพรพิมลจะรู้เรื่องเมียนมาคุณพรพิมลรู้จากใครรู้ไหมท่านผู้ชมจะรู้จาก CIA เพราะว่าคุณพรพิมลสนิทสนมกับกระทรวงการต่างประเทศอเมริกามากเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องต่างๆเหล่านี้ให้ฟังเพราะฉะนั้นแล้วในการเริ่มแบบนี้ขึ้นมาก็ผิดปกติแล้วผมจะเรียนคุณดอนปรมัตถ์วินัยให้ทราบเรียนให้ทราบคุณอาจจะรู้เรื่องแล้วก็ได้ในแวดวงความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นสมช.ไม่ว่าจะเป็นหน่วยข่าวกรองทหารและไม่ว่าจะเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบกับความมั่นคงระหว่างไทยกับพม่านั้นเขามีความไม่พอใจคุณอย่างมากๆที่คุณเอาคุณเอาเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศระดับผู้ชำนาญการอาวุโสหรือระดับที่เคยเป็นทูตอยู่ต่างประเทศเอามาทำหน้าที่นี้เขายังพอก้ำกืนได้นี่คุณไปเอาคนนอกมาคนนอกที่มีประวัติเดี๋ยวผมจะประวัติมาแชร์ให้ดูที่เป็นที่น่าสงสัยว่าคุณพรพิมลเนี่ยเป็นสายให้กับอเมริกาหรือเปล่าในความเชื่อของผมเป็นสายอย่างแน่นอนที่สุดฝ่ายความมั่นคงเขาไม่พอใจคุณอย่างมากนะผมไม่อยากจะเล่าคำพูดที่เขาพูดกับผมเพราะว่ามันหยาบเกินไปที่ผมจะพูดในรายการนี้นะเอาเป็นว่าเขาไม่ได้มองคุณในอะไรที่ดีเลยนะหลายคนพูดถึงขั้นเรียกว่านี่คือกระบวนการขายชาติขบวนการเป็นเครื่องมือให้ตะวันตกโดยเฉพาะยิ่งอเมริกาและอังกฤษที่จะทำให้ประเทศไทยแม่งวุ่นวายแล้วจะได้เป็นช่องทางที่จะให้ต่างชาติเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยท่านผู้ชมลองคิดดูคนในกระทรวงต่างประเทศเนี่ยผมรู้ไม่ใช่ผมไม่รู้ส่วนใหญ่แล้วเขาอึดอัดใจกับคุณมากคุณดอนพรพิมลกาญจนลักษณ์คุณแต่งตั้งเขาเข้ามาในวันที่ประมาณ25สิงหาคม2562ท่านผู้ชมจำได้หรือเปล่าท่านผู้ชมอีก3เดือนให้หลังสิงหากันยาตุลาแล้วพฤศจิกาท่านผู้ชมจำได้ไหมนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายืนถือแถลงการยิ้มจับมือกับ
นายเอสเปอร์รัฐมนตรีกลาโหมของอเมริกายุคสมัยประธานาธิบดีทรัมป์ตกลงยิ้มแย้มแจ่มใสในเรื่องข้อตกลงกันในเรื่องของการที่จะให้ความร่วมมือเป็นพันธมิตรกันในเรื่องความมั่นคงซึ่งภาพอันนั้นสถานทูตอเมริกาเป็นคนปล่อยมาเองแล้วจากวันนั้นที่ผมเอาเรื่องนี้มาเปิดมาจนถึงวันนี้แม่งไม่มีใครในรัฐบาลที่ออกมาชี้แจงสักคำหนึ่งเลยว่าเฮ้ยไอ้ข้อตกลงที่คุณเซ็นกันน่ะคืออะไรกันแน่และไอ้ข้อตกลงนี้มันทำเดือนพฤศจิกายนท่านผู้ชมครับ3 เดือนหลังจากที่นายดอนชิวาว่าแต่งตั้งพรพิมลกาญจนรักษ์ขึ้นมาเป็นที่ปรึกษาพิเศษไม่ใช่ที่ปรึกษารัฐมนตรีอย่างเดียวที่ปรึกษาพิเศษพอตั้งปั๊บอีก3 เดือนแถลงการออกแล้วคำถามมีอยู่ว่าได้มีการวางแผนกันล่วงหน้าหรือเปล่าที่จะเอาคุณพรพิมลเข้ามานั่งและนั่งที่ไหนไม่นั่งท่านผู้ชมเสือกมานั่งที่กระทรวงการต่างประเทศทำหน้าที่แทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคุณดอนถ้าคุณยุ่งมากนักงานประเทศไทยนี่ยุ่งมากนักซึ่งไม่มีอะไรยุ่งเลยแม้แต่นิดเดียวถ้าคุณใช้หลักการปัญจศีลก็คือว่าคุณไม่เข้าข้างใครแต่คุณพยายามยืนข้างอเมริกาแล้วก็ต่อต้านจีนแต่พอถูกจับได้คุณก็บอกไม่มีอะไรผมเป็นอิสระนโยบายเป็นอิสระและพอรัสเซียทะเลาะกับยูเครนขึ้นมาคุณก็เอาประเทศไทยนี่เข้าไปร่วมประณามรัสเซียเขาด้วยแต่ถ้าคุณถือหลักปัญจศีลเหมือนอย่างอินเดียว่าคุณไม่เข้าข้างใครคุณไม่ประณามอะไรทั้งสิ้นคุณงดออกเสียงประเทศไทยมันจะยุ่งได้ยังไงวะประเทศไทยมันยุ่งเพราะคุณเป็นคนเป็นเครื่องมือทำให้ประเทศไทยมันยุ่งคุณดอนจำคำพูดผมไปนะวันหนึ่งแล้วความจริงจะเปิดออกมาไม่ต้องวันหนึ่งที่ความจริงจะเปิดเร็วๆนี้ก็สามารถจะเปิดได้แล้วเปิดได้ตรงไหนมาท่านผู้ชมวันที่12และวันที่13พฤษภาคมที่นายดอนปรมัตถ์วินัยกดีกดาเป็นชาติแรกในอาเซียนโคตรเฮาเลียนเลยรีบแจ้งเลยว่ารัฐมนตรีต่างประเทศดอนปรมัตถ์วินัยและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะไปประชุมกับโจไบเดนที่วอชิงตันวันที่12และ13พฤษภาคมท่านผู้ชมรู้ไหมเพื่อเป็นข้อมูลอันหนึ่งจนวันนี้เนี่ยจะเข้าเดือนพฤษภาคมแล้วตั้งแต่คุณดอนปรมัตถ์วินัยชิวาว่าของอเมริกากระดีกระดาเฮาเลียนบอกอเมริกาว่าไปแน่นอนนายกไปแน่นอนผมไม่เคยเห็นประเทศไหนในกลุ่มอาเซียนแม่งออกมาพูดสักคำเลยว่าผมจะไปด้วยทุกคนเงียบกริบสิงคโปร์ซึ่งเคยสนิทสนมอเมริกาแม่งก็ยังเงียบฮุนเซนเป็นประธานอาเซียนก็เงียบลาวก็เงียบมาเลเซียก็เงียบอินโดนีเซียก็เงียบเวียดนามก็เงียบนี่ผมเอาเฉพาะประเทศหลักๆนะผมไม่ได้สนใจบรูไนไม่ได้สนใจติมอร์เลยทั้งสิ้นท่านผู้ชมเห็นหรือยังเฮ้ยมีคุณดอนเนี่ยมาเต้นแรงเต้นกาพูดจาปราบปลื้มน้ำหูน้ำตาไหลจะได้ไปเจอพ่อตัวเองที่วอชิงตันดีซีท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมีเรื่องนี้ตอนจบเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังเอาล่ะท่านผู้ชมครับการตั้งคุณพอลลีนพรพิมลไม่ใช่เรื่องธรรมดาอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าคุณพอลลีนเนี่ยรู้เรื่องพม่าจริงหรือเปล่าเมียนมาคุณพอลลีนยังรู้เรื่องเมียนมาได้น้อยกว่าผมเลยขอประทานโทษอย่าหาว่าผมเสือกนะเรื่องที่ผมเรียนให้ทราบเนี่ยข้าราชการกระทรวงต่างประเทศเขาอึดอัดใจมากท่านผู้ชมครับเราเสียภาษีกรให้ข้าราชการกระทรวงต่างประเทศถามว่าข้าราชการในกลุ่มอาเซียนไม่มีเลยเหรอที่จะเข้าใจเรื่องพม่าได้เท่าคุณพรพิมลและที่สำคัญคุณดอนคุณบอกผมหน่อยดิว่าคุณพรพิมลเอาความเข้าใจเรื่องพม่ามาจากไหนคุณตอบผมหน่อยว่าคุณก็ไม่กล้าตอบหรือว่าเอามาจาก CIA จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องพรพิมลเนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องเฉพาะในดอนผมเชื่อว่ายังเกี่ยวข้องไปถึงพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีเพราะทุกเรื่องที่ผมว่ามานายกประยุทธ์ไม่เคยไปจัดการกับนายดอนเลยแสดงว่าท่านผู้ชมครับติ่งพลเอกประยุทธ์ครับฟังให้ดีๆแสดงว่าเรื่องที่ดอนทำเนี่ยคำสั่งมาจากนายกประยุทธ์แม้กระทั่งนายกประยุทธ์เองก็มาพูดในทำนองว่าออกตัวอึดอัดใจจังเลยถ้าจะไปอเมริกาตอนนี้เพราะจะต้องถูกกดดันเรื่องยูเครนท่านนายกท่านพูดผิดประเด็นเขาจับผิดได้ประเด็นไม่ใช่เรื่องยูเครนประเด็นเรื่องนาโต้2ที่อเมริกาและทางตะวันตกพยายามก่อตั้งขึ้นมาแล้วพยายามดึงอาเซียนเข้าไปร่วมเป็นเรื่องจีนพม่ากับไทยแล้วถ้าไทยไม่เลือกข้างมันผิดตรงไหนวะตอบผมหน่อยสิทำไมต้องบังคับให้ไทยเลือกข้างยืนข้างพวกมึงผู้ก่อสงครามมาตลอด246ปีของประวัติศาสตร์อเมริกามีอยู่18ปีที่สงบสุขอีก228ปีเป็นช่วงสงครามที่อเมริกาก่อทั้งสิ้นผมอยากให้พวกเราช่วยกันจับตาดูจุดยืนของประเทศไทยรวมทั้งบทบาทของประเทศไทยในพม่านับจากนี้ไปที่สำคัญท่านผู้ชมครับบทบาทท่าทีของไทยในการประชุมสุดยอดอเมริกาอาเซียนซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็เฮาเลียน
ไปกับนายดอนจะบินไปพบนายโจไบเดนวันที่ 12-13 ท่านผู้ชมครับระวังว่าจะเป็นการก่อตั้งนาโต้2จะนำความพินาศฉิบหายมาสู่อาเซียนและประเทศไทยผมเป็นคนที่มีสายสัมพันธ์หมดผมรู้จักผู้ใหญ่ทางจีนอยู่หลายคนมีอยู่ท่านหนึ่งสนิทกระสมกับผมมากพูดได้ทุกเรื่องท่านบอกคุณสนธิช่วยไปเตือนคนในประเทศไทยหน่อยได้ไหมช่วยไปเตือนผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศไทยหน่อยได้ไหมช่วยเตือนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหน่อยได้ไหมช่วยไปเตือนดอนชิวาว่าได้ไหมเขาบอกว่าอย่างนี้ท่านผู้ชมเขาบอกว่าประเทศจีนกับอเมริกาต้องปะทะกันแน่นอนแล้วหนีไม่พ้นเขาบอกว่าประเทศไทยเป็นมิตรประเทศจีนมาแล้วไม่อยากให้ต้องได้รับความเสียหายจากการปะทะกันระหว่างจีนกับอเมริกาหมายความว่าถ้าไทยไปยืนข้างอเมริกามีแต่ชิบหายกับชิบหายยังไม่ทันไรเลยท่านผู้ชมผมพูดตั้งหลายครั้งแล้วท่านผู้ชมจำได้ไหมว่าเรื่องการส่งออกทุเรียนมันใหญ่เกินตัวจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์แล้ววันนี้เป็นยังไงอ่ะกระทรวงพาณิชย์เงียบสนิทไม่กล้ามาสักคำหนึ่งนายกรัฐมนตรีเอาข้อมูลจุรินทร์มาแล้วก็คุยโม้โวว่าวันนี้นายกก็เงียบสนิทไม่กล้าพูดหาเลยเพราะว่าทุเรียนแม่งส่งไม่ออก700,000 กว่าตันยังมีมังคุดยังมีลำไยบวกเข้าไปล้านตันผมตำหนิจีนไหมผมไม่ตำหนิเพราะว่าการเมืองมันไม่เอื้อไงท่านผู้ชมจำนะไปลองดูนายกสมาคมส่งออกผลไม้ที่ท่านให้คำพูดแล้วว่าจีนให้เวลาประเทศไทย5 วันแก้ในเรื่องของโควิดที่ติดทุเรียนหมายความว่ายังไงหมายความว่าจีนเนี่ยเขาแกล้งเราโดยทุกเมื่อถามว่าเราตำหนิเขาได้ไหมที่เขาแกล้งเราตำหนิไม่ได้เป็นเราก็แกล้งเขาเพราะเราไปเบี้ยวเขาและเรายังทะลึ่งกำลังจะไปร่วมกับอเมริกามาต่อต้านเขาถ้ามาร่วมอเมริกาหรือแสดงทีท่ายืนข้างอเมริกาถ้าอย่างนั้นเขาก็บอกว่างั้นมึงก็อย่าส่งมาเลยผลไม้ในประเทศไทยในประเทศจีนก็ไปแก้ปัญหากันเองก็แล้วกันเอาทุเรียนไปเทที่หน้าสถานทูตอเมริกาเอาลำไยเอามังคุดมาเทที่หน้ากระทรวงการต่างประเทศแล้วบอกให้ดอนชิวาว่าไปเห่าบุ๊กบอกโจไบเดนมาช่วยผลไม้ไทยมาหน่อยได้ไหมเห็นไหมท่านผู้ชมนี่แค่ตัวอย่างเล็กๆแล้วท่านผู้ชมครับตั้งแต่พฤศจิกายน 2562 ที่ประเทศไทยได้ไปเซ็นสัญญาร่วมแถลงการกับอเมริกาในเรื่องความมั่นคงในภูมิภาคนี้เพื่อต่อต้านจีนท่านผู้ชมรู้ไหมประเทศไทยเบี้ยวข้อตกลงประเทศจีนทั้งหมด21 ข้อวันหลังผมจะมาเผยให้แพร่ให้ฟังเบี้ยวทั้งหมดเลย21 ข้อทั้งที่ตกลงกันไม่เรียบร้อยแล้วภาคีลุ่มแม่น้ำโขงผมพูดหลายครั้งท่านผู้ชมผมไม่ต้องพูดซ้ำท่านผู้ชมที่ตามรายการผมมาจะรู้ดีว่าผมเคยพูดว่ายังไงนี่คือแบ็กกราวด์ท่านผู้ชมครับมีคนถามถึงประวัติลึกๆของคุณพรพิมลหรือคุณพอลีนกาญจนาลักษณ์ว่าเธอเป็นใครเป็นอย่างไรหลายคนน้ำท่วมปากไม่กล้าพูดถึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าราชการในกระทรวงการต่างประเทศเพราะตอนนี้เธอยิ่งใหญ่เหลือเกินในกระทรวงการต่างประเทศท่านผู้ชมรู้ไหมเวลาเธอไปต่างประเทศเอกอัครราชทูตไทยในต่างประเทศไปต้อนรับเธอราวกับว่าเธอเป็นร่างทรงของดอนปรมัตถ์วินัยคนในกระทรวงการต่างประเทศเขาซุบซิบกันไปทั่วสมัยหนึ่งคุณพอลีนเนี่ยเคยเป็นคอลัมนิสต์ในหนังสือพิมพ์ The Nation แท้ที่จริงแล้วคุณพอลีนเนี่ยอาชีพหลักก็คือเป็นล็อบบี้สนิทสนมกับฝั่งอเมริกาเป็นอย่างยิ่งสายที่สนิทสนมที่สุดก็คือสายพรรคเดโมแครตซึ่งตอนนี้พรรคเดโมแครตในยุคโจไบเดนกำลังครองอำนาจในอเมริกาเพราะฉะนั้นบทบาทของพอลีนพรพิมลกาญจนาลักษณ์ก็เลยสูงเด่นขึ้นมาเพราะว่าสายสัมพันธ์โจไบเดนมาจากพรรคเดโมแครตเส้นสายในพรรคเดโมแครตนั้นพอลีนก็เป็นคนที่รู้จักเพราะว่าพอลีนเคยเอาตังค์ให้กับการเลือกตั้งของบิลคลินตันผมจะเล่าที่มาที่ไปให้เธอฟังแล้วกันเมื่อย้อนกลับไปปี 2527 ถึง 2529 ท่านผู้ชมครับในยุคที่หม่อมราชวงศ์เกษมสโมสรเกษมศรีท่านเป็นใครผมเอารูปขึ้นให้ดูท่านเป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีสมัยบรรหารศิลปราชาและสมัยอนันต์ปัญญารชุนเป็นนายกสมัยหนึ่งท่านรับราชการเป็นตำแหน่งเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงวอชิงตันระหว่างพุทธศักราช 2525 ถึง 2529 พรพิมลกาญจนาลักษณ์หรือพอลีนมาทำงานในสถานทูตไทยที่อเมริกาโดยเริ่มจากการเป็น local staff ก็คือว่าเป็นพนักงานท้องถิ่นกินแต่เงินเดือนที่สถานทูตให้แต่ไม่มีสวัสดิการไม่มีบ้านเช่าให้อยู่ไม่มีโน่นไม่มีนี่ไม่มีค่าเช่าเหมือนกับที่ข้าราชการส่วนต่างประเทศที่ถูกส่งตัวไปจากนั้นเธอทำงานเก่งมากเลื่อนตำแหน่งอย่างรวดเร็วเพราะท่านทูตหม่อมราชวงศ์เกษมสโมสรติดใจและถูกใจในการทำงานมากๆท่านเลยปรับให้เป็นเลขาและเป็นตำแหน่งใหญ่มากเขาเรียกว่า Executive Secretary ของเอกอัครราชทูต
พูดง่ายว่าเธอมีอำนาจอย่างไม่เป็นทางการสูงสุดรองจากท่านเอกอัครราชทูตเลยจนกระทั่งเมื่อเอกอัครราชทูตได้ถูกเปลี่ยนตัวไปเป็นคุณนิตพิบูลสงครามอดีตรัฐมนตรีว่าการประเทศยุคพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์มาดำรงตำแหน่งที่กรุงวอชิงตันดีซีคุณพรพิมลต้องออกเพราะว่าภรรยาของคุณนิตพิบูลสงครามเป็นฝรั่งชื่อคุณแพตตี้พัชรินพิบูลสงครามนามเดิมเธอมีชื่อว่าแพทริเซียออสมันภรรยาของชาวอเมริกันท่านทูตนิตเข้มแข็งกว่ามากก็เลยคงจะไม่ถูกชะตากับคุณพรพิมลคุณพรพิมลเลยต้องลาออกไปเนื่องจากว่าเธอเนี่ยมีเครดิตว่ามาจากสถานทูตไทยเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาตินิวยอร์กก็เลยรู้จักว่าพอลีนนั้นเป็นคนสวยเก่งเปรี้ยวขนาดไหนเธอก็เลยมาตั้งเขาเรียกว่า Thailand US Thailand Business Council ร่วมกับ professor คนหนึ่งชื่อคาร์ลแจ็กสันที่มหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์โดยที่พอลีนทำหน้าที่เป็นเลขาเหมือนแม่บ้านจัดแจงต่างๆภายใต้ร่มของ US Thailand Business Council ของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์เธอก็เริ่มสร้างเครือข่ายและเริ่มงานล็อบบี้ในยุคนั้นเนี่ยพอลีนขึ้นชื่อว่าสามารถพานักธุรกิจใหญ่ๆเจ้าสัวในประเทศไทยหลายบริษัทหลายคนเข้าพบผู้หลักผู้ใหญ่ในรัฐบาลสหรัฐและรัฐสภาอเมริกาเพื่อดำเนินการล็อบบี้เรื่องราวต่างๆอย่างโดยตรงเข้าสู่ตรงเลยอย่างไรก็ตามเนี่ยเธอโดนดำเนินคดีโดยที่ FBI เข้ามาจับเธอเพราะเธอทำกฎหมายเรื่องเงินสนับสนุนการเลือกตั้งในยุคประธานาธิบดีบิลคลินตันนั้นเป็นประธานาธิบดีในช่วงปี 2536 ถึง 2544 เป็นข่าวที่ดังทั่วโลกเธอถูกตัดสินจำคุกแต่ถูกรอลงอาญาถูกปรับและถูกกักขังไว้ที่บ้านที่เขาเรียกว่า House Arrest แทนขังคุกแล้วมีใส่กำไลข้อเท้าผมเอาภาพให้ดูนะฮะข้อมูลนี่เป็นข้อมูลหลักฐานเรื่องนี้คุณพรพิมลกาญจนลักษณ์ถูกตัดสินในจำคุกในสหรัฐเผยแพร่ในเว็บไซต์กระทรวงยุติธรรมสหรัฐ www.justice.gov government เมื่อวันศุกร์ที่ 20 เมษายน 2544 ใครสงสัยก็ไปอ่านดูได้เขาว่าอย่างนี้ครับภาษาอังกฤษนะครับ Thai business women sentenced on campaign financing charges แปลเป็นไทยคือนักธุรกิจหญิงไทยต้องคำพิพากษาในข้อหาเงินสนับสนุนการเลือกตั้งของพรรคเดโมแครตเนื้อหาใจความก็คือสรุปว่าผู้พิพากษาพอล L. Friedman ตัดสินคดีเกี่ยวข้องข้อกล่าวหาในการสนับสนุนทางการเงินในเดือนมิถุนายน 2543พรพิมล กาญจนลักษณ์ยอมรับสารภาพว่าสมรู้ร่วมคิดกระทำความผิดทางอาญาในข้อหาให้การสนับสนุนทางการเงินกับแคมเปญทางการเมืองร่วมกับโครเนนเบิร์กโดยยอมรับว่าได้บริจาคเงินอย่างผิดกฎหมายให้กับบัญชีของคณะกรรมาการแห่งชาติของพรรคเดโมแครตหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า DNC Democratic National Committee จำนวนเงิน $10,000 ข่าวก็ออกมาว่าคุณพรพิมลถูกพิพากษาคุมประพฤติเป็นเวลา3 ปีคุมขังในบ้านเป็นเวลาบ้านพัก3 เดือนมีเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ติดตัวถูกปรับจำนวนเงิน $3,000 และดำเนินกิจการบริการสังคมเป็นเวลา200 ชั่วโมงในช่วงปี 2535 ถึง 2539 คุณพรพิมลในวัย 50 ปีซึ่งปัจจุบันน่าจะ 71 หรือ 72 แล้วเธอและผู้สมรู้ร่วมคิดกับเธอได้ถ่ายเทเงินบริจาคที่ผิดกฎหมายกว่า 690,000 เหรียญสหรัฐคิดเป็นเงินบาทไทยในเวลานั้น25 บาทต่อดอลลาร์ประมาณ 17.25 ล้านบาทให้กับคณะกรรมาการแห่งชาติของพรรคเดโมแครตหรือ DNC คุณพรพิมลใช้บัญชีธนาคารในนามน้องสะใภ้และแม่สามีในการบริจาคเงินอย่างผิดกฎหมายท่านผู้ชมครับเงิน17 ล้านบาทสำหรับบริจาคเข้าพรรคการเมืองถ้าเมืองไทยนี่ต้องถือว่าจิบเมืองไทยนี่แค่จองตัวเอาไว้เพื่อไม่ให้ถูกพรรคอื่นดูดไปก็เสียไปละ50 ล้านบาทล้านกว่าเหรียญสหรัฐอเมริกาแต่อเมริกานี่เขากำหนดกฎหมายเขาเข้มงวดมากการบริจาคอะไรถ้าเกินกว่า 10,000 เหรียญต้องมีที่มาที่ไปเธอบริจาคตั้ง 600,000 กว่าเหรียญที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเอกสารหลักฐานชิ้นเดียวเท่านั้นยังมีรายละเอียดกับประวัติในการเป็นล็อบบิสต์ของคุณพรพิมลซึ่งปัจจุบันกลายเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็ล่าสุดกลายเป็นผู้แทนพิเศษของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศด้านสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาคุณดอนกับคุณพอลีนเจอกันยังไงตามผมมาหลังจากคุณพอลีนพรพิมลได้เงียบหายไปสักพักดอนปรมัตถ์วินัยได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสหรัฐกรุงวอชิงตันดีซีปี 2552-53 2 ปีเป็นช่วงสุดท้ายในการใช้ชีวิตรับราชการของนายดอน
แต่ตอนนั้นดอนซึ่งสนิทสนมกับหม่อมราชวงศ์เกษมสโมสรเกษมศรีคงจะได้รับการแนะนำคุณพอลีนกาญจนารักษ์ไปแต่นายดอนไม่ได้เอาพอลีนพรพิมลเข้ามาทำงานที่เกี่ยวโยงกับสถานทูตไทยเพราะว่าเธอเพิ่งจะโดนคดีเฉาโชว์ระดับโลกมีชนักปักหลัง 2557 ภายหลังการยึดอำนาจของคสช.นายดอนได้รับแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศก็ยังไม่มีวี่แววของพอลีนพรพิมลจนกระทั่งถึงปี 2558-59 ซึ่งนายดอนได้เลื่อนชั้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพอลีนพรพิมลก็เลยปรากฏตัวในกระทรวงการต่างประเทศโดยรับงานเป็นที่ปรึกษาเรื่องยุวทูตต่อมาพรพิมลก็เลื่อนขั้นขึ้นมาเป็นที่ปรึกษาพิเศษรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศโดยตรงนายดอนขึ้นเป็นรองนายกควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศได้รับความไว้วางใจจากนายกประยุทธ์เต็มที่ตอนนี้พอลีนเลยแสดงบทบาทเป็นซุปเปอร์ปลัดกระทรวงคุมทุกเรื่องข้ามไปที่ทำเนียบกับรองนายกเป็นที่เกรงขามของข้าราชการทั่วไปนี่คือประวัติของเธอจากประวัติของเธอที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยซึ่งหาได้ไม่ยากเย็นผมรู้จักเธอมานานแล้วรู้จักเธอมาตั้งแต่สมัยพลเอกชาติชายชุนวันเป็นนายกรัฐมนตรีเธอยุคนั้นเธอกำลังทำงานเป็นทีมล็อบบี้กับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศยุคพลเอกชาติชายก็คือนายพิทักษ์อินทรวิทยานันท์ตอนนั้นเธอทำหน้าที่เป็นล็อบบี้ถ้าคุณพอลีนเนี่ยหรือคุณพรพิมลกาญจนารักษ์เนี่ยจะทำงานเป็นล็อบบี้เหมือนเดิมซึ่งเธอชำนาญมากเธอเข้านอกออกในทุกคนถึงแม้เธอจะไม่มีเส้นสายอย่างลึกซึ้งของพรรคริพับลิกันแต่กับพรรคเดโมแครตเธอลึกซึ้งมากรัฐบาลสามารถใช้เธอได้หรือนายดอนสามารถใช้เธอได้เพื่อเป็นล็อบบี้ให้กับรัฐบาลไทยไม่ผิดแต่การที่เธอมาถึงเป็นที่ปรึกษาพิเศษรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศทั้งที่ไม่มีใครสนใจประวัติที่ไปที่มาของเธอเลยเนี่ยมันมีกลิ่นทำแม่งทำให้ผมสงสัยว่าเธอมาเป็นตัวแทนของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาหรือเปล่าเพื่อดำเนินทำให้กระทรวงการต่างประเทศไทยดำเนินนโยบายตามนโยบายของโจไบเดนหรือตามนโยบายของกระทรวงการต่างประเทศอเมริกาเป็นไปได้ไหมผมไม่รู้แต่ว่าพฤติกรรมการเป็นล็อบบี้แล้วจู่ๆมาโผล่มาเป็นที่ปรึกษาพิเศษกระทรวงการต่างประเทศนี่มันพิกลพิการที่สำคัญก็คือจู่ๆแล้วดันทะลึ่งมาเป็นคนที่ต้องดูแลรับผิดชอบปัญหาของสหภาพเมียนมาแล้วคุณดอนก็ทะลึ่งดันมาอ้างอิงว่าคุณพรพิมลนั้นรู้เรื่องพม่าดีสรุปได้ง่ายๆคุณพรพิมลจะรู้เรื่องพม่าดีได้ยังไงถ้าไม่ได้รับการบรีฟฟิ้งมาจากพวกหน่วยสืบราชการลับหรือ CIA ของอเมริกาหรือทางกระทรวงต่างประเทศอเมริกามาบรีฟว่านโยบายพม่านั้นประเทศไทยน่าจะแสดงจุดยืนที่ชัดเจนผมเคยพูดไปนานแล้วไม่ใช่เหรอท่านผู้ชมว่ากรณีพม่านั้นเป็นกรณีที่อ่อนไหวเราไม่ควรไปยุ่งเลยความขัดแย้งระหว่างมินอองไลน์กับความขัดแย้งจากองซานซูจีเป็นเรื่องภายในของพม่าเรารักษาระดับความสัมพันธ์ให้ดีใครก็ตามขึ้นมาในพม่าก็เป็นเพื่อนเราทั้งสิ้นส่วนเรื่องภายในเขาทะเลาะกันไงปล่อยเขาทะเลาะไปแต่เผอิญสหภาพพม่าสหภาพเมียนมานั้นเป็นหมากตัวหนึ่งที่ทางตะวันตกโดยเฉพาะยิ่งอเมริกาและอังกฤษต้องการเข้ามายึดครองตอนที่มินอองไลน์ปฏิวัติขึ้นมาองซานซูจีและพรรคพวกตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นและเป็นกบฏพร้อมที่จะใช้ยะไข่รัฐยะไข่ซึ่งตอนนั้นมีโรฮิงญาอยู่ตอนนี้ก็ยังมีอยู่เยอะมาก 40-50% โดยให้ทางฝรั่งยกพลขึ้นบกที่รัฐยะไข่แล้วก็ตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นโดยที่องซานซูจีและฝ่ายกบฏอยู่ที่นั่นแต่เผอิญเรื่องนี้จีนรัสเซียอิหร่านรู้เรื่องก่อนก็เลยซ้อมรบกันในทะเลอันดามันที่อยู่แถวใกล้ๆรัฐยะไข่ทำให้แผนการซ้อมรบของอเมริกาอังกฤษและก็ออสเตรเลียที่จะซ้อมรบที่นั่นแล้วยกพลขึ้นบกที่รัฐยะไข่แล้วตั้งองซานซูจีขึ้นมาเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็จะใช้พม่าเป็นฐานทัพเพื่อคานอิทธิพลทางใต้ของจีนมีท่อส่งแก๊สจากรัฐยะไข่ที่ส่งไปทางจีนก็ยอมไม่ได้ในการประชุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของอาเซียนไม่นานมานี้เองที่เขาเชิญรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของอินโดนีเซียของฟิลิปปินส์ของไทยและของเมียนมาแล้วของเขมรกัมพูชาไปในหวังอี้ได้พูดชัดเจนกับรัฐมนตรีต่างประเทศทั้งทุกคนเลยที่นั่งอยู่บอกว่าจีนจะสนับสนุนพม่าทุกอย่างทุกประการจะไม่ถอยเลยแม้แต่ก้าวเดียวหมายความว่าถ้าตะวันตกจะเข้ามาก่อความวุ่นวายในพม่าหรือประเทศไทยจะช่วยตะวันตกเป็นตัวแบ็คเข้ามาก่อความวุ่นวายในพม่าจีนพร้อมจะตอบโต้อย่างเต็มที่ท่านผู้ชมเห็นหรือยังครับนี่แค่ตัวอย่างเดียวนะท่านผู้ชมนี่ยังไม่ก้าวมาถึงการที่ในที่สุดไทยตกลงจะเป็นส่วนหนึ่งของนาโต้2หรือเปล่าเพื่อต้านจีนคราวนี้ละมึงชิบหายแน่นอน
ท่านผู้ชมครับผมพูดมานี่ไม่ใช่พูดตามอารมณ์ผมหรือพูดโดยไม่มีหลักฐานไล่วันวอเวลานอไล่เหตุการณ์ต่างๆมาให้ดูเห็นจะเห็นได้อย่างชัดเจนพฤติกรรมของไทยในช่วงหลังๆไม่ว่าจะเป็นการประณามรัสเซียแทนที่จะวางตัวเป็นกลางหรือไม่ว่าจะเป็นการเปิดพรมแดนแล้วปล่อยให้ฐานอเมริกันส่งอาวุธเข้ามาแล้วส่งไปที่ดินแดนแถวชายแดนไทยพม่าแล้วให้ทางฝ่ายกบฏพม่ามารับอาวุธไปหรือการอนุญาตให้สถานทูตอเมริกาสร้างสถานกงสุลที่ใหญ่ชิบหายเลยขุดลงไปใต้ดินลึก 20-30 ชั้นแล้วก็ไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นข้างในท่านผู้ชมฟังแล้วคิดยังไงคุณดอนครับสักวันหนึ่งเนี่ยผมเป็นคนที่เชื่อและผมไม่ผิดแน่ระเบียบโลกกำลังเปลี่ยนไปคุณดอนเจ้านายคุณที่กรุงวอชิงตันดีซีเนี่ยกำลังหลังชนกำแพงคุณเอาประเทศ40ประเทศมาประชุมร่วมกันเพื่อที่จะมาปราบรัสเซียนี่คือกระบวนการคุณดอนครับไม่ใช่ขบวนการปกป้องความยุติธรรมนะเขาเรียกขบวนการหมาหมู่แล้ววันนี้คุณก็ยังโค่นรัสเซียไม่ได้และรัสเซียก็พร้อมจะตอบโต้ทุกเม็ดท่านผู้ชมครับทุกเม็ดทุกวิถีทางตาต่อตาฟันต่อฟันคุณดอนครับนโยบายหรือความคิดของคุณที่เกาะอเมริกานี้ 100% เนี่ยผิดพลาดอย่างแรงนโยบายคนโบราณที่เขาดำเนินนโยบายการต่างประเทศถ้าเขาไม่แน่ใจเขาทำซื่อบื้อบ้าใบไม่เข้าข้างใครทั้งสิ้นแต่วันนี้คุณเลือกข้างแล้วใช่ไหมคุณดอนถ้าคุณเลือกข้างแล้วถ้าประเทศไทยมีความวุ่นวายในอนาคตผมจะจารึกชื่อคุณลงในประวัติศาสตร์ว่าคุณคือส่วนหนึ่งและพลเอกประยุทธ์ก็อีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ประเทศไทยแม่งต้องวุ่นวายแบบนี้